กรอบไหมเดี๋ยวแป๊บเอาไส้เลยคะเอาไส้หวานโอ้วันที่14 กุมภาพันธ์ 2562
ถ้วยนึงไม่ไปไหนนี่พอแค่นี้สิที่รองเท้าไม่โตมัดแกมัดได้ดีเสาอ่ะแบบไงได้ครับผมน้องเอาเผ็ดเผ็ดได้เนาะเอาเผ็ดน้อยนะครับจากขอ เดียว น้อยนำเผ็ดขาวเอาเผ็ดทุกอย่างเนาะจากใส่ปลาร้าให้ใส่นะครับจาก พอเลยนะคะโอ้ accessible แปลกนะ เอ้าวันดีเหรอ อ่า โอ้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนนะ ย่าก็อยากให้ได้ภาษา ไม่มีเหมือนกันมีโดนตบเข็มขัดเหมือนกันครูครับ